คุณเคยโกรธฝนไหมที่มันตกในวันที่คุณเหนื่อยอยู่แล้วลองนึกถึงร่มคันหนึ่งดูสิมันไม่ได้มีพลังที่จะสั่งให้ฝนหยุดไม่ได้เปลี่ยนพายุให้กลายเป็นฟ้าใสแต่มันทำหน้าที่ของมันอย่างเรียบง่ายแค่กางออกแล้วอยู่ข้างๆคุณบางทีความรักก็เป็นแบบนั้นไม่ใช่การแก้ทุกปัญหาให้หมดไปไม่ใช่การทำให้ชีวิตไร้พายุแต่มันคือการยืนใกล้ๆในวันที่โลกไม่ใจดีกับคุณเองก็ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาไม่ต้องทำเหมือนเปียกฝนแล้วไม่เป็นไรถ้าวันนี้ฝนกำลังตกในชีวิตคุณขอให้รู้ไว้อาจมีใครบางคนที่ไม่ได้หยุด